านวิจัยล่าสุดออกมาว่าคนที่รู้สึกเฉยๆกับแฟนอันตรายกว่าคู่ที่ทะเลาะกันอาการคือไม่รู้สึกอินไม่ตื่นเต้นอีกฝ่ายจะทำอะไรก็เฉยๆสิ่งที่ตามมาคือรู้สึกเบื่อในความสัมพันธ์จากที่ฝนตกยังเล่าให้ฟังกลายเป็นวันนี้เจออะไรมาก็ขี้เกียจจะเล่าและมีแนวโน้มสนใจคนอื่นมากขึ้นไม่ใช่เพราะอยากนอกใจหรืออยากเลิกแต่ไม่ได้อินแล้วทำให้เผลอใจโดยไม่รู้ตัวถ้าหนักมากขึ้นก็เริ่มเอามาเปรียบเทียบกับแฟนตัวเองสรุปคือถ้ายังงอนกันทะเลาะกันยังโอเคอยู่แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรแล้วต้องระวังละ